สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูโบในวิชาวิทยาการคำนวณกันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะเรียนการผ่านแบบฝึกทักษะเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณโป้งก้อยให้นักเรียนเตรียมหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะเพื่อที่นักเรียนจะได้ศึกษาคลิปวิดีโอและทำตามไปพร้อมกับคุณครูค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้จะอยู่ในหน้าที่44ถึง47มันดูกันในหน้าที่44นะคะนักเรียนจะพบกับใบกิจกรรมที่ 8.1 เรื่องพากวางน้อยกลับบ้านมาดูคำชี้แจงนะคะบอกว่ามีเจ้าลูกกวางน้อยตัวหนึ่งค่ะหลงทางอยู่ในป่าต้องการหาทางกลับไปหาแม่กวางซึ่งในระหว่างทางจะมีเจ้าสิงโตนายพรานและบ่อน้ำเป็นอุปสรรคให้นักเรียนเนี่ยช่วยพาเจ้ากวางน้อยภัยโดยจะต้องไม่เดินไปยังช่องที่มีอุปสรรคค่ะดังตัวอย่างต่อไปนี้วิธีการทำก็คือให้นักเรียนวาดรูปลูกศรลงบนแผนที่จากตัวอย่างนะคะโจทย์ได้พาเจ้ากวางน้อยไปหาแม่กวางโดยใช้เส้นทางการเดินขวา2 ครั้งและเดินหน้าไปอีก2 ครั้งค่ะจะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างลูกกวางสามารถเดินทางไปหาแม่กวางได้อย่างปลอดภัยนะคะโดยไม่ผ่านเส้นทางอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเจ้าสิงโตหรือบ่อน้ำนั่นเองค่ะทีนี้นักเรียนคะวิธีการเขียนลูกศรนะคะคุณครูนะคะจะให้นักเรียนเขียนลูกศรลงบนแผนที่โดยเขียนทับระหว่างแผนที่นะคะหรือเขียนระหว่างช่องวิธีการสังเกตง่ายๆเลยนะคะว่าวัตถุของเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่องไหนหรืออยู่ตรงจุดไหนของแผนที่นะคะก็สังเกตได้จากหัวลูกศรค่ะเจ้าหัวลูกศรปลายแหลมๆตรงนี้นะคะหัวลูกศรชี้อยู่ในช่องตารางหรือแผนที่ตรงไหนนะคะนั่นแปลว่าวัตถุของเรากำลังยืนอยู่ณจุดนั้นค่ะดูที่หัวลูกศรลูกสุดท้ายจะเห็นว่าหัวลูกศรนะคะจะอยู่ตรงกับแม่กวางนั่นหมายความว่าลูกกวางได้ถึงแม่กวางอย่างปลอดภัยนะคะต่อไปมาดูในหน้าที่45ค่ะโจทย์ได้กำหนดแผนที่มาให้เราโดยที่เราเนี่ยจะต้องวาดรูปลูกศรค่ะนักเรียนและนี่ก็คือสัญลักษณ์ลูกศรที่เราจะใช้กันในวันนี้มีอยู่4สัญลักษณ์ลูกศรด้วยกันค่ะเริ่มต้นที่ลูกศรเดินหน้าลูกศรเดินลงลูกศรเดินซ้ายสุดท้ายลูกศรเดินขวาค่ะทบทวนโจทย์กันอีกครั้งนะคะโจทย์ต้องการให้นักเรียนเนี่ยพาเจ้ากวางน้อยนะคะกลับไปหาแม่กวางได้อย่างปลอดภัยโดยจะต้องไม่เดินไปยังช่องที่มีอุปสรรคนั่นก็คือเจ้าสิงโตนายพรานและบ่อน้ำค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะต้องมาสังเกตจุดที่ลูกกวางน้อยยืนอยู่นะคะตรงรูปดาวนี่นะคะจากจุดที่ลูกกวางน้อยยืนอยู่นะคะเราจะพบว่ามีเส้นทางมากกว่า1เส้นทางให้ลูกกวางน้อยเลือกเดินค่ะนั่นก็คือเดินหน้าแล้วก็เดินขวาค่ะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะพาเจ้ากวางน้อยกลับไปหาแม่กวางได้อย่างปลอดภัยโดยใช้เส้นทางไหนก็ได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วลูกกวางน้อยจะต้องมาหาแม่กวางตรงนี้นะคะ
ถ้าได้คำตอบแล้วให้นักเรียนใช้ดินสอนะคะ เขียนหรือวาดรูปลูกศรนะคะ ให้สวยงามเลยค่ะ พาเจ้าลูกกวางน้อยไปหาแม่กวางกันค่ะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 46 จะพบกับใบกิจกรรมที่ 8.2 เรื่องช่วยหนูมาลีรดน้ำต้นไม้คำชี้แจงให้นักเรียนช่วยหนูมาลีรดน้ำต้นไม้ โดยเลือกลักษณะท่อที่ถูกต้อง แล้ววาดลงในช่องสีชมพู เพื่อให้น้ำไหลตามท่อลงไปรดน้ำต้นไม้ และน้ำจะต้องไม่ไหลไปถูกก้อนหิน โดยโจทย์นะคะได้กำหนดแผนที่การเดินทางของน้ำนะคะ โดยมีท่อแล้วก็มีช่องว่างมาให้เรา พร้อมกับกำหนดลักษณะท่อมาให้เราทั้งหมด 6 ลักษณะด้วยกันค่ะ โดยนักเรียนเนี่ยจะต้องช่วยเจ้าหนูมาลีรดน้ำต้นไม้นะคะแต่อย่าลืมว่าน้ำเนี่ยห้ามไหลไปโดนเจ้าก้อนหินหรืออุปสรรคของเรานั่นเองล่ะค่ะนักเรียนก็ลองสังเกตดูนะคะว่าควรเลือกใช้ท่อในลักษณะใดดี เมื่อได้คำตอบแล้วให้นักเรียนใช้ดินสอวาดรูปลักษณะท่อลงในช่องสีชมพูแต่ละช่องได้เลยค่ะตัวอย่างนะคะ ในช่องแรกคุณครูจะเลือกใช้ลักษณะท่อที่เป็นรูปตรงค่ะ เพื่อที่น้ำเนี่ยจะได้ไหลผ่านเจ้าอุปสรรคก้อนหินก้อนแรกของเราได้นะคะนักเรียนลองเลือกเลยเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมล่ะคะคุณครูขอทบทวนภาระงานอีกหนึ่งครั้งนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณหน้าที่ 44 ถึงหน้าที่ 47 เมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปกลับมายังไลน์กลุ่มห้องเรียนคุณครูรอตรวจอยู่นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ